ละมอเลยกุมใส่เสื้อที่มีรูปสัตว์ฮารอมไหมบิสมิลลาฮิรเราะห์มาศ็อลลิอะลานบีนะมุฮัมมัดอุลามะส่วนใหญ่นะครับไม่อนุญาตให้สวมเสื้อผ้าที่มีรูปสัตว์รูปสิ่งมีชีวิตและมีวิญญาณไอ้สิ่งมีชีวิตเฉยๆที่ไม่มีวิญญาณก็ไม่เป็นไรรูปต้นไม้เนี่ยมีชีวิตนะครับไม่เป็นไรเราวาดรูปต้นไม้รูปป่าอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาแต่ถ้ารูปของสิ่งมีชีวิตที่มันมีวิญญาณพวกเนี้ยอันนี้เขาไม่อนุญาตนะครับเพราะว่าการตัสวีรการสร้างรูปขึ้นมาเนี่ยจะสร้างโดยการวาดสร้างโดยการถ่ายเป็นภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวก็แล้วแต่อุลามะในยุคต้นเนี่ยนะยุคก่อนเนี่ยก่อนที่จะมันยุคนี้นะมันห้ามอะไรไม่อยู่แล้วนะเมื่อก่อนห้ามในมัสยิดฮารอมมัสยิดนบีเนี่ยเห็นใครถือโทรศัพท์นี่เขายึดเลยแล้วกลับบ้านโทรศัพท์อยู่มักกะอยู่ซาอุดีก็ไม่คืนแล้วแต่ปัจจุบันนี้ไปห้ามใครล่ะทุกคนพกโทรศัพท์แล้วถ่ายกันอย่างเสรีมันห้ามไม่อยู่ใช่ไหมครับไม่ได้แล้วอุลามะในยุคก่อนหน้านี้เนี่ยแม้กระทั่งการถ่ายรูปเคลื่อนไหวเนี่ยเขาก็ถือเป็นอะไรครับเป็นการถ่ายรูปเป็นการวาดรูปเหมือนกับกรมการวาดรูปแหละมันกับกายทานรูปนิ่งเพราะรูปเคลื่อนไหวเนี่ยเฟรมมันอะไรมันถี่อ่ะใช่ไหมครับผมก็เรียกไม่ถูกผมไม่ได้เรียนแบบนี้แต่อุลามะเขาก็บอกว่ามันเหมือนกับการถ่ายรูปนิ่งแต่มันถ่ายซ้ำกันเฟรมเข้ามันนะคุณด้วยความเร็วของไอ้กล้องนะครับมันจับภาพแล้วต้องทำเป็นเคลื่อนไหวได้เขาบอกว่ามันก็บาปเหมือนกับการทำภาพนิ่งแต่พอถึงช่วงหนึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่มีอะไรไม่มีหัวไม่มีหน้าพอถ่ายเสร็จแล้วก็ลบหน้าออกลบตาออกอะไรแบบเนี้ยมันก็บอกว่าเหมือนกับว่ามีชีวิตไม่ได้ถ้าไม่มีหัวอะไรเงี้ยนะหรือไม่มีหน้าเหมือนกับที่เขาทำการ์ตูนทำอะไรปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ที่แนะนำก็คือเราพยายามหลีกเลี่ยงก่อนแล้วกันนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านพูดแบบนี้ก็คือเพื่อให้เราเนี่ยมีความบริสุทธิ์มากที่สุดไม่มีเหตุปัจจัยอะไรที่มันจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะมันลุกลามพัฒนาไปสู่การตั้งภาคีกับอัลลอฮ์คนที่เขาทำรูปสมัยก่อนนะเขาไม่ได้คิดจะทำเพื่อเป็นชิริกกับอัลลอฮ์เลยแต่เพราะความยอมรับจนกระทั่งช่วงหนึ่งมันกลายเป็นเรื่องของความเชื่อความนับถือไปที่เขาสร้างรูปสมัยก่อนอาจจะเป็นเพียงแค่เพื่อเป็นอนุสรณ์เป็นอนุสาวรีย์เฉยๆแต่พอมาถึงช่วงหลังมีคนเอาดอกไม้ไปตั้งมีคนเอาพวงมาลัยไปแขวนลูกหลานมาไม่รู้ก็นึกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยไปกราบไปไหว้กันฉะนั้นท่าทีดีก็คือตัดไฟเสียแต่ต้นลมแล้วเราไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้เลยนะอัลลอฮ์จะไม่ถามเราเลยเรื่องพวกนี้ฉะนั้นเราจึงเห็นสถานที่หรือครูบาอาจารย์ที่เขาเคร่งครัดเรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวอย่างบางกอกน้อยนะเวลาไปเข้าค่ายนี่เราเอาเสื้อยืดที่มีลายการ์ตูนไปให้เลยฮะเขาให้ใส่ไหมเขาไม่ให้ใส่นี่แสดงว่าเราเขาเรียกอะไรตะวัรุะเคร่งครัดในเรื่องพวกนี้นะครับดีกว่านะผมเองก็ไม่แนะนำให้ใส่ครับการอย่างยี่ห้อเขาเงี้ยอย่างสมมติตาจระเข้ตาห่านไอ้เล็กๆแบบนั้นมันเป็นเขาเรียกอะไรล่ะเป็นมันเป็นเขาเรียกอะไรสินค้าเขานะก็อันนั้นก็อนุโลมตามแต่กรณีไปแตะไปแกะออกเดี๋ยวเขาก็ไม่รู้สิ่งที่เราจระเข้